นี่นะคะทุกคนหนิงก็มาถึงเขตฟินแลนด์แล้วนะคะ ทุกคนตอนเช้านะคะ ตื่นมานะคะ ทุกคนเขตฟินแลนด์ทะเลก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่จ้าดูจ้าสวยงามมากนะคะ นี่ใกล้จะถึงเฮลซิงกิฟินแลนด์แล้วนะคะ ทุกคนหนิงก็พามาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปชมวิวชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะพาลงไปเอารถออกจากเรือนะคะ ทุกคนนี่จะมาชมบรรยากาศก่อนนะคะ ก็คือทะเลฟินแลนด์ก็ยังคงเป็นน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าทะเลสต็อกโฮล์มก็คือไม่มีน้ำแข็งนะคะ นี่จะดูบรรยากาศทะเลน้ำแข็งฟินแลนด์นะคะ ทุกคนนี่จะสวยงามมากนะคะ นี่นะคะก็คือ ถ้าดูตามแผนที่นะคะก็จะมองได้เห็นว่าภูมิประเทศของประเทศฟินแลนด์เขาจะอยู่สูงกว่าช่วงสต็อกโฮล์มนะคะสต็อกโฮล์มก็จะอยู่ใต้กว่านะคะก็คือเขาน้ำทะเลเขาก็ละลายหมดแล้วนะคะซึ่งสต็อกโฮล์มก็คือน้ำแข็งหรือหิมะก็คือละลายไปหมดแล้วนะคะนี่จ้ะซึ่งฟินแลนด์ก็ยังคงมีน้ำแข็งนะคะทุกคนนี่จ้ะสภาพอากาศก็จะต่างกันนิดนึงนะคะนี่สวยงามมากบริเวณเรือนะคะทุกคนก็เรือลำเดิมนะคะทุกคนนี่แต่ว่าพามาชมบรรยากาศทะเลน้ำแข็งนะคะฟินแลนด์นะคะถ้าเรือสำราญล่องบนทะเลน้ำแข็งนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศที่มหัศจรรย์ไปอีกแบบนะคะทุกคนถ้ามีโอกาสนะคะหนิงอยากให้มาเที่ยวนะคะมาช่วงหน้าหนาวนะคะทุกคนมกรากุมภาเป็นช่วงที่ทะเลน้ำแข็งจะสวยงามมากนะคะคือถ้าคุณมาฟินแลนด์แล้วคุณล่องเรือไปสวีเดนนะคะคุณก็จะเจอทะเลน้ำแข็งแบบนี้นะคะช่วงออกจากฟินแลนด์นะคะนี่จ้ะทะเลน้ำแข็งช่วงออกจากฟินแลนด์คือเจอแน่นอนนะคะคือมีโอกาสอยากให้มาเที่ยวนะคะมาล่องเรือทะเลน้ำแข็งคือบรรยากาศแบบว่ามันได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะทุกคนนี่จ้าเราก็ล่องไปเลยจ้าทะเลน้ำแข็งนะคะทะเลที่ฟินแลนด์ก็เป็นน้ำแข็งนะคะจะช่วงเดือนมกรากุมภานี้ก็คือมาเลยจ้ะจะได้ล่องเรือบนทะเลน้ำแข็งกันนะคะนี่ฟินแลนด์ก็เรือต่างๆก็จะไปตามทะเลน้ำแข็งนะคะเพราะว่าฟินแลนด์นี้ก็คือหน้าหนาวมาทะเลก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะก็จะมีเรือตัดน้ำแข็งมีอะไรนะคะแต่ว่าต้องไปให้ถูกที่นะคะไม่ใช่ว่าทุกที่นะคะที่เขาจะพาล่องเรือทะเลน้ำแข็งได้นะคะก็คือต้องไปตามถูกที่เขานะคะทุกคนเพราะว่าหน้าหนาวทะเลสาบฟินแลนด์ก็คือจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยแล้วทีนี้บางทีนะคะก็จะเป็นแบบว่าหนามากนะคะต้องใช้เรือตัดน้ำแข็งนะคะตัดน้ำแข็งนะคะนี่จ้าบรรยากาศฟินมากนะคะทุกคนบอกเลยว่าได้บรรยากาศแบบอีกแบบนะคะแต่สิ่งที่หนิงจะบอกนะคะถ้ามาฟินแลนด์นะคะคือสิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะคะคือเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าหมวกแล้วก็ถุงมือถุงเท้าแล้วก็รองเท้ก็ขอให้เป็นรองเท้าใส่สำหรับหน้าหนาวนะคะซึ่งเขาก็จะมีขายนะคะถ้าไม่มีที่บ้านเรานะคะมาซื้อที่นี่ก็ได้นะคะรองเท้าหน้าหนาวถ้าใส่รองเท้าธรรมดาก็คือเอาไม่อยู่นะคะช่วงหน้าหนาวต้องใส่รองเท้าหน้าหนาวนะคะใส่รองเท้าหน้าหนาวเลยนะคะแล้วก็ถุงเท้ารองเท้าถุงมือหมวกแล้วก็ชุดนะคะทุกคนชุดสำหรับกันหนาวนะคะเตรียมให้พร้อมนะคะถ้ามาฟินแลนด์นะคะสิ่งสำคัญเลยก็คือชุดเครื่องกันหนาวนะคะเตรียมให้พร้อมนะคะ
แล้วจะสนุกนะคะคือถามว่าอากาศหนาวมากนะคะขนาดภาคใต้ฟินแลนด์ติด-30เลยนะคะก็คือหนาวมากนะคะแต่ถามว่าถ้าเรามีเสื้อผ้ามีทุกอย่างที่เหมาะสมกับอุณหภูมิของเขานะคะเราจะสนุกแล้วเราจะอยู่ได้อยู่ข้างนอกได้แบบชมวิวได้แบบฟินๆนะคะทุกคนมันจะขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเราก็จะอยู่ข้างนอกเราจะชมวิวเราจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรถ่ายวิวแบบนี้ได้แบบว่าฟินเลยนะคะนี่จ้ะสิ่งสำคัญที่สุดคือเครื่องหนาวเลยนะคะนี่นะคะทุกคนหนิงก็ได้ลงมาแล้วนะคะเพราะว่าเราต้องมานั่งรอที่รถนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเรือเข้าเทียบท่าแล้วรถต้องออกนะคะทุกคนเราก็ต้องมาเตรียมพร้อมรถทุกคันคือต้องมาเตรียมพร้อมนะคะเสียดายนะคะอยากถ่ายวิดีโอข้างบนเฮงซิงกิสวยงามมากนะคะถ้าเรือผ่านนะคะแต่ว่าหนิงต้องลงมาก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องมาเตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมรถออกนะคะนี่ทุกคนที่มีรถนะคะก็จะต้องมาเตรียมตัวพร้อมนะคะมานั่งรถให้พร้อมรถพร้อมออกนะคะถ้าเราไม่ออกมานะคะคันอื่นเขาก็จะเสียเวลานะคะทุกคนนี่จ้ะนี่เราก็พร้อมนะคะทุกคนพร้อมนะคะช่วงนี้รอนะคะรอเรือเขาเทียบท่ารอเรือเทียบท่าแล้วรอให้เขาจัดระเบียบต่างๆในเรือแล้วเขาก็จะเปิดรถให้เราออกนะคะเปิดประตูให้เราออกนะคะนี่บรรยากาศรถบรรทุกออกไปก่อนนะคะก็เขาก็เริ่มเคลียร์รถออกนะคะจะมีคนเขาดูแลนะคะว่ารถแถวไหนต้องไปก่อนออกก่อนอะไรอย่างนี้นะคะนี่จะรถทยอยออกจากเรือแล้วนะคะนี่เดี๋ยวหนิงพาชมบรรยากาศนะคะถึงฟินแลนด์นะคะทุกคนบรรยากาศไปจะไปทยอยออกไปนะคะไปเป็นแถวจ้านี่นะคะคือเรือแต่ละลำนะคะเขาช่วงที่ใส่รถนะคะเป็นช่องที่ใส่รถนะคะเขาก็จะมีเปิดหน้าเปิดหลังได้นะคะคือช่วงไปเขาก็จะจัดให้รถเข้าข้างนี้แล้วก็ไปออกข้างโน้นออกข้างหน้านะคะขากลับเขาก็จะจัดอีกช่วงหนึ่งให้คือเขาจะมีช่องให้รถออกทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะเราขับรถเข้าแล้วทีนี้เราก็ขับรถออกนะคะนี่จ้าพวกหนิงก็ทยอยออกแล้วนะคะนี่อันนี้เรือลำนี้พวกหนิงเข้าหน้ารถพวกหนิงก็ออกท้ายรถนะคะทุกคนนี่จ้าบรรยากาศเรือนี่นะคะทุกคนเรือเขาก็จะมีชื่อของใครของมันนะคะเรือลำนี้ก็จะเป็นอีกลำหนึ่งนะคะนี่ก็คือท่าเรือนะคะเราก็ออกมาแล้วนะคะเรือเขาก็จะจอดเรียงแถวกันนะคะการมาเที่ยวนะคะก็คือเรือก็จะหลายลำนะคะเราเลือกขึ้นเลยนะคะเราเลือกเลยเราสะดวกเวลาไหนเหมาะกับเรือลำไหนช่วงไหนที่เรือออกนะคะเราสามารถดูได้เลยแล้วเราก็เลือกที่จะมาได้เลยนะคะนี่จะบรรยากาศฟินแลนด์ก็ทะเลเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะนี่มาถึงฟินแลนด์แล้วจ้าทุกคนไปเล่นสกีมานะคะไปเที่ยวไปเล่นสกีที่เมืองสวีเดนมานะคะทุกคนปีนี้ทุกปีหนิงก็จะไปเล่นที่ภาคเหนือนะคะนี่จ้าที่แรกก็อันนี้นะคะเดี๋ยวให้อันนี้ก่อนนะคะมีเวลาเดี๋ยวหนิงจะอยากไปเล่นที่สวิตนะคะทุกคนสวิสออสเตรียนะคะเดี๋ยวพาไปเรื่อยๆนะคะรอชมเรื่อยๆนะคะเล่นสกีก็จะเล่นได้ช่วงหน้าหนาวนะคะทุกคนเดี๋ยวหนิงจะพาไปเล่นที่ต่างๆเรื่อยๆนะคะ
ถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวหนิงจะพาไปเล่นนะคะนี่จะหน้าร้อนมาก็เก็บเห็ดนะคะทุกคนเก็บเห็ดป่าฟินแลนด์ก็จะอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะหน้าหนาวมาเราก็ไปทำกิจกรรมทางหิมะไปท่องเที่ยวไปชมบรรยากาศหน้าหนาวก็คือหน้าหนาวหน้าร้อนก็คือจะแตกต่างกันนะคะเราก็อยู่ให้มีความสุขในทุกฤดูนะคะนี่นะคะพอออกมาคนก็คือรถก็จะทยอยนะคะเพราะว่าต้องผ่านด่านนะครับผ่านด่านที่เขาจะเป่าแอลกอฮอล์นะคะทุกคนก็คือที่นี่เขาจะเคร่งครัดมากนะคะเรื่องขับรถแล้วไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าเรามาจากเรือนะคะแล้วเรือสำราญเขาก็จะมีดื่มมีกินมีเที่ยวนะคะนี่จ้าก็จะมีตำรวจนะคะเขามาตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะทุกคนคือที่นี่เขาจะต้องปลอดภัยสำหรับการขับรถมากๆนะคะลงจากเรือนะคะคนที่ขับรถเขาก็จะรู้ลิมิตในการดื่มการกินของเขานะคะทุกคนที่นี่คือเป็นกฎเลยนะคะกฎเหล็กเลยนะคะดูจ้าเขาจะมีตำรวจมาตรวจนะคะตรวจเช็คเป่าแอลกอฮอล์นะคะทุกคนไปกันจ้าทุกคนนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นสภาพบรรยากาศแล้วก็ถนนที่ฟินแลนด์นะคะถนนก็ค่อนข้างที่จะเป็นช่วงที่หิมะละลายเป็นช่วงที่แบบว่าชื้นนะคะดูจ้าบรรยากาศแต่ถนนบ้านเขาคือรถไม่เยอะนะคะนี่ดูจ้ารถไม่เยอะขับแบบว่าสบายๆนะคะก็จะเป็น2 เลนนะคะดูจ้าบรรยากาศข้างทางนะคะก็จะมีวิวสวยๆให้เราดูนะคะทุกคนก็ไปเรื่อยๆนะคะก็ใกล้จะถึงบ้านนะคะก็ขับไปเรื่อยๆชมบรรยากาศข้างทางไปด้วยนะคะทุกคนนี่จ้านี่ก็จะเป็นถนนเป็นสะพานให้รถให้สัตว์ข้ามนะคะทุกคนนี่จ้านี่ถนนที่นี่ก็จะสวยนะคะคือเขาจะมีโขดหินที่เห็นเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคนนี่หน้าหนาวตามโขดหินก็จะเป็นน้ำแข็งเกาะไปหมดเลยนะคะเป็นน้ำตกน้ำแข็งนะคะสวยงามจ้ะนี่เขาก็จะทำสะพานให้สัตว์ข้ามถนนนะคะตลอดระยะเวลาของถนนนะคะก็จะมีเป็นช่วงๆนะคะเพราะว่าจะมีสัตว์ข้ามถนนแล้วก็โดนรถชนนะคะเขาก็จะทำสะพานให้ต่างหากเลยนะคะคือสัตว์ก็ไม่ต้องมาข้ามถนนกับรถนะคะก็คือทำถนนให้เขาไปเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะคะนี่อุโมงค์ซึ่งก็ระยะทางไม่ได้ไกลนะคะนี่จ้าเขาก็ไม่ได้ตัดภูเขานะคะตรงนี้ทำเป็นอุโมงค์นะคะไปเรื่อยๆนะคะใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนนี่จ้ะบรรยากาศริมถนนเขาบอกว่าสวยงามมากนะคะถนนที่นี่จะสวยงามนะคะแล้วก็เงียบสงบนะคะจะไม่ค่อยมีรถมีอะไรเยอะนะคะก็คือจะมีแต่ถนนนะคะรถก็คือจะไม่ค่อยมีดูจ้าเขาจะทำสะพาน
ให้สัตว์ข้ามถนนเรื่อยๆนะคะจะเห็นตลอดทางเลยนะคะถ้าเราขับรถนะคะเขาก็จะทำสะพานข้ามถนนให้สัตว์ก็จะทำเป็นช่วงไปนะคะอันนี้สะพานอันนี้คนข้ามนะคะทุกคนสะพานตรงนี้ก็จะสวยนะคะสะพานข้ามถนนของสัตว์อีกแล้วนะคะจะมีเป็นช่วงเป็นระยะไปเรื่อยๆนี่จ้ะไปเรื่อยๆนะคะนี่จ้ะขอบอกว่าถนนตรงนี้ก็คือจะสวยงามมากนะคะสวยงามสุดๆเลยนะคะตรงนี้เขาก็จะมีหน้าผาหินนะคะแล้วก็จะมีน้ำตกน้ำแข็งถนนเส้นนี้ก็คือจะสวยนะคะก็คือจะมีหน้าผาหินนะคะก็คือเขาตัดหน้าผาทำถนนนะคะก็จะได้วิวบรรยากาศแบบนี้นะคะสองข้างทางสวยงามมากสดชื่นมากนะคะก็คือหน้าร้อนหน้าหนาวก็คือบรรยากาศก็จะแตกต่างกันนะคะความสวยก็จะแตกต่างกันนะคะช่วงใกล้หน้าหนาวก็จะเป็นใบไม้เปลี่ยนสีนะคะหน้าร้อนก็จะสวยอีกแบบหน้าหนาวก็จะสวยอีกแบบนะคะถนนที่นี่นี่จ้าไปเรื่อยๆจ้ะเราก็ขับไปเรื่อยๆนะคะถนนแถบนี้ก็คือน่าขับรถมากนะคะแต่เราก็ขับได้แค่ตามลิมิตนะคะนี่ก็จะเป็นเขาทำให้สัตว์ข้ามถนนนะคะสะพานสัตว์ข้ามถนนนะคะนี่บอกเลยว่าต่อให้ถนนว่างแค่ไหนเราก็ขับได้แค่ตามลิมิตนะคะถ้าเราขับเกินลิมิตนะคะขอบอกว่าค่าปรับแพงมากนะคะแล้วทุกคนก็แบบว่าไม่ฝ่าฝืนกฎนะคะเพราะว่าค่าปรับแพงมากนี่จ้าถนนเขาดีนะคะถนนเขาดีถนนเขาสวยนะคะนี่จ้ามาถึง